วันนี้ผมอยู่ที่อำเภอมวกเหล็กนะครับจังหวัดสระบุรีนะครับที่นี่ก็วันนี้ก็พูดกันโดยภาพรวมแล้วถ้าดูในเพื่อนที่เพื่อนก็ลงกันมาในเฟซบุ๊กก็ตามนะครับในข่าวสารต่างๆก็ฝนตกทั่วประเทศนะครับก็เดี๋ยวสักครู่นะเดี๋ยวผมจะดูว่าคือจะมียอมความกดอากาศต่ำที่ป่านเข้ามานะครับแล้วก็ตกทำให้ฝนตกหนักในบ้านเรานะครับ จนถึงวันที่ 26 นะครับ 26 แล้วก็ต้ามีพายุชุดใหม่เข้ามานะ